สวัสดีนะครับสวัสดี FC ที่ติดตามนะครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งจ็อบนะครับวีโก้นะฮะโตโยต้าวีโก้นะครับเวลาวิ่งตกหลุมนะครับมีเสียงดังนะครับเสียงดังเราทีมงานเราเช็คแล้วก็ลูกหมากปีกนกบนนะครับหลวมมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับเราถอดล้อไปแล้วนะครับตามมาเลยครับตามมาเลยนี่ครับลูกหมากปีกนกบนนะครับนี่นะฮะจะต้องถอดปีกนกมาเพื่อทำการอัดลูกหมากออกไปแล้วก็เอาลูกหมากใหม่อัดเข้ามานะครับมันจะไม่มีน็อตยึดนะครับเขาใช้ระบบอัดแล้วก็ใช้ปิ้นล็อกไว้นะครับดับแรกก็ถอดน็อตยึดลูกหมากออกก่อนแล้วก็ใช้ค้อนตีเองไปนะครับตีไปเลยนี่นะครับลูกหมากบนเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ครับอันนี้นะครับแล้วก็มีปิ้นล็อกลูกหมากนะครับแล้วมีกิ๊บล็อกยางกันฝุ่นลูกหมากนะครับแล้วก็มีปิ้นล็อกลูกหมากนะครับหลังจากที่ตีลูกหมากบนออกนะฮะเราก็จะถอดน็อตยึดปีกนกบนออกนะครับนี่ฮะน็อตยึดปีกนกนะถอดออกสองข้างนะครับเพื่อจะทำการอัดลูกหมากออกนะครับลูกหมากนี่ครับจะหลุดอยู่แล้วนะครับหลวมมากเวลาวิ่งตกหลุมมันจะดังนะฮะลูกหมากปีกนกบนเนี่ยจะดังส่วนลูกหมากปีกนกล่างเนี่ยยังแน่นอยู่นะครับ
นี่คือปีกนกนะทั้งอันเพราะว่าเราต้องใช้ไฮดรอลิกอัดลูกหมากออกนะครับเนี่ยลูกหมากนะครับใช้ไฮดรอลิกอัดออกนะครับเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับก็มาดูข้างซ้ายบ้างนะครับข้างซ้ายแล้วเหมือนเดิมครับแล้วก็เอาปินล็อกลูกหมากปีกนกบนออกก่อนนะครับเราถึงจะคลายน็อตล็อกลูกหมากออกนะครับแล้วก็ใช้ค้อนตีเข้าไปขั้นตอนอาจจะรุนแรงนิดนึงครับถ้าไม่รุนแรงลูกหมากจะไม่ออกนะครับออกแล้วเจอค้อนใหญ่ก็ออกนะฮะค้อนเล็กไม่ยอมออกนะต้องเจอค้อนใหญ่นะมันหลวมนะหลวมมันก็เวลาตกหลุมมันก็มีเสียงดังเห็นไหมครับมันหลวมนะครับแต่ลูกหมากล่างทีมงานได้เช็คแล้วนะครับก็ยังแน่นอยู่นะครับแน่นอยู่ตัวที่2ก็ออกไปแล้วนะฮะแล้วก็เราก็ดึงออกมาเลยนะครับนี่ครับปีกนกนะข้างซ้ายนะครับหลวมมากนะครับเนี่ยดูดิมันขึ้นลงมันดังนะครับก็เดี๋ยวตามมาดูเลยครับว่าเราจะอัดลูกหมากตัวบนออกแล้วเราจะใส่ยังไงนะครับตามมาเลยครับผมก่อนที่จะทำการอัดด้วยไฮดรอลิกนะครับให้เราเอายางออกไปก่อนนะครับเอายางออกเราก็จะเจอปิ้นนะครับปิ้นจะอยู่ข้างในลูกหมากหลวมมากลูกหมากหลวมมากเลยนะครับเอาปิ้นออกก่อนนะครับ
งัดปิ้นขึ้นงัดปิ้นขึ้นมาก่อนนะครับตามมาเลยครับตามไปที่แท่นไฮดรอลิกของเรานะครับใช้ไฮดรอลิกอัดลูกหมากออกไปก่อนนะครับลูกหมากเก่านะครับมันหลวมตัดออก2 อันก่อนเลยก็ได้ลงไปเลยฮะดูมันรวมนี่ครับมันจะขยับตัวได้นะครับเวลาเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัดลูกหมากใหม่เข้าไปนะครับเอาลูกหมากใหม่นะครับใส่เข้าไปใช้ไฮดรอลิกกดลงไปเลยนะโอเคนะครับนี่นะครับรูปร่างหน้าตาโอ้แน่นเลยนะกดให้มันสม่ำเสมอมันนะครับมันจะลงพอดีนะครับเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งครับอันนี้ลูกหมากอีกตัวหนึ่งก็กดให้แน่นนะฮะแล้วก็ดูให้มันสนิทนะแน่นเลยนะครับดูให้มันสนิทกันนะครับดูให้ลูกหมากมันสนิทกับปีกนกนะครับแล้วก็เช็ครายละเอียดอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ในรถกันนะครับผมตามมาเลยครับผมหลังจากที่อัดลูกหมากเข้าไปที่ปีกนกเสร็จนะฮะก็จะใส่ยางกันฝุ่นนะครับก่อนใส่ยางกันฝุ่นเราจะใส่ปิ้นล็อกก่อนนะครับปิ้นล็อกตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ
ปิดล็อกตัวที่2เข้าไปครับก็เดี๋ยวเราจะใส่ยางกันฝุ่นนะใส่เข้าไปก่อนหลังจากใส่ยางกันฝุ่นเสร็จก็ใส่กิฟล็อกยางกันฝุ่นกิฟล็อกยางกันฝุ่นนะฮะต้องใส่ให้แน่นนะครับ
ความเรียบร้อยอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวจะใส่เข้าไปในรถเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในรถครับตามมาเลยนะครับผมตามมาก่อนใส่นะครับบนปีกนกเขาจะสลักไว้นะครับอันนี้ R ตัว R ครับ R ตัวนี้เป็น L L ก็คือลุงนะครับมี R กับลุงนี่ครับ L นี่ L เราจะใส่ข้าง R ก่อนนะครับก็ใส่ลูกหมากบนลงไปนะฮะใส่น็อตล็อกลูกหมากบนแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกด้วยครับ
ก็เสร็จขั้นตอนในการประกอบข้าง R นะครับเดี๋ยวเราจะไปข้างลุงนะครับตามมาเลยครับก็ใส่ข้าง R เสร็จก็มาใส่ข้าง L นะฮะใส่น็อตล็อกลูกหมากนะครับบนไว้ เมื่อขันแน่นเสร็จเราก็ใส่ปินล็อกนะแล้วเราก็จะขันน็อตล็อกปีกนกบนให้แน่นนะครับเสร็จลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ล้อแล้วทำการไปวิ่งดูว่ายังมีเสียงดังอยู่ล้อหน้าอยู่หรือเปล่านะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ผู้ติดตามขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะฮะยังไงผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารหรือว่าคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมก็จะหาเนื้อหาใหม่ๆมานำเสนอนะครับในรูปแบบของการซ่อมรถนะครับว่าซ่อมแบบไหนยังไงนะฮะจะถ่ายวิธีทำวิธีใส่นะครับยังไงก็ติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่
กดถูกใจนะครับทุกๆไลค์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะฮะถ้าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยในหัวข้อไหนนะครับทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมจะเข้ามาตอบทุกคำถามเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับว่าผมจะทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ